ในวันนี้นะครับเป็นการนำเสนอโครงการซึ่งการบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้เคยทำการศึกษาสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะดำเนินโครงการก็คือโครงการกระเช้านะครับเชื่อมระหว่าง2อำเภอฝั่งอำเภอเมืองกับฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์พระประแดงนะครับครับในที่ประชุมนะครับเรียนท่านปลัดผลการศึกษานะครับจะมีแนวการขึ้นลงของกระเช้าครับของฝั่งก็คือฝั่งอำเภอเมืองนี่จะขึ้นลงที่บริเวณตลาดหัวเกาะซึ่งเป็นพื้นที่ของเทศบาลนครสมุทรปราการหากมองจากหอชมเมืองซึ่งจุดที่ตั้งหอชมเมืองเรามองไปที่เสาขึ้นลงที่ตลาดหัวเกาะเราจะเห็นก็แล้วก็ในเรื่องของความเร็วและก็ระยะของการให้บริการสูงสุดโครงสร้างจะอยู่ที่752 ล้านโดยประมาณสำหรับงานการให้ท่านก่อนกันท่านนั้นเองในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สำคัญตอนนี้นะครับก็คืออันธนารักษ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเรือท่องเที่ยวปากอ่าวนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางบริษัทชัยนาทสเตทนะครับได้มานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการโครงการก่อสร้างเขาเรือไฟฟ้านะครับจากฝั่งปากน้ำไปฝั่งอำเภอพระสมุทรซึ่งโครงการนี้ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่านะครับเป็นโครงการที่เริ่มในสมัยของท่านจุลสวัสดิ์สวะเหมนะครับซึ่งตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการท่านได้เริ่มโครงการไว้แล้วก็ปรับศาสตร์ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยนะครับนอกจากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการเปิดเมืองนะครับจากฝั่งพระสมุทรนะครับข้ามมาฝั่งปากน้ำของเรานะครับเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางนะครับไปกับรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับนอกจากจะได้ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เชิงชุมชนเชิงวัฒนธรรมซึ่งฝั่งพระสมุทรเนี่ยนะครับมีพระสมุทรเจดีย์มีป้อมปืนต่างๆมากมายนะครับก็นอกจากนั้นเนี่ยทางคนฝั่งสมุทรเนี่ยก็จะได้ใช้ประโยชน์จากกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครโดยไฟฟ้า BTS ด้วยสู้รบในสมัยโบราณอยู่นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการสงครามไม่นะครับก็ท่านก็ยังคงไม่อยู่ก็เป็นสิทธิของท่านแต่ว่าเราก็ไม่หยุดนะครับเราก็เดินในแนวทางที่ท่านนายกจุลสวัสดิ์นำมาไว้ไม่ว่าตัวเสาของเราเนี่ยสามารถเป็นเสาตรงติดได้เลยแล้วก็เลื่อนตัวอาคารของเราเนี่ยเขาบอกไปเพื่อให้ได้แอร์ต้องการต่างๆนะครับเราสร้างให้เป็นวิถีของชุมชนชายฝั่งนะครับแล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ในเรื่อง